อ้าวเฮลโลขับไปไหนครับผู้จะขับรถไฟไปไหนไปดาวอังคารเหรอนี่ตอนนี้รถไฟเขามาจอดอยู่สถานีแม่กลองครับเราก็เดินตามมาดูพุทธอยากดูต่อนี่พุทธดูดิพุทธดูล้อรถไฟใหญ่เปล่าก็จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปถ่ายรูปกันบนบันไดทางขึ้นนะครับไปโพสท่าแอคชั่นถ่ายรูปกันคนเยอะมากเลยครับนี่เดี๋ยวให้น้องพุทธขึ้นไปยืนแอคชั่นถ่ายรูปหน่อยพุทธได้ขึ้นรถไฟแล้วเย้แต่รถไฟจอดอยู่เฉยๆนะเป็นไงลูกเป็นไงตื่นเต้นเปล่าโอ้โหชอบเปล่าเดี๋ยววันหลังพ่อพาไปนั่งแบบวิ่งได้เนาะป้าออกปะเดี๋ยวรถไฟออกไปเดี๋ยวเราไปหากินข้าวกันดีกว่าหิวข้าวแล้วตอนนี้นี่ตอนนี้น้องพุทธร้องครับร้องจะขึ้นมาเราเลยพามาสักนิดนึงเดี๋ยวรถจะวิ่งแล้วไปนี่ตรงนี้ติดแม่น้ำด้วยอ่ะตรงสุดทางของสถานีแม่กลองนะครับมีรถไฟคันเล็กให้เราขึ้นไปถ่ายรูปเล่นได้ด้วยตอนนี้น้องพุทธกำลังขึ้นไปขับรถไฟอยู่อ้าวเฮลโลขับไปไหนครับพุทธจะขับรถไฟไปไหนดูทางนี่ขับรถอะไปไหนขับไปไหนไปดาวอังคารเนาะไปแล้วครับรถไฟกำลังจะออกจากสถานีแม่กลองแล้วครับ